สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตใจกล้าหาญเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อสร้างประเทศด้วยกันนะครับพี่น้องยืนหยัดจริงๆขอคารวะหัวใจนะครับสุดยอดผมก็จะมาก็มีแต่เพลงนี้แหละเพราะว่าเป็นจินตนาการที่ดีที่สุดคือสังคมก็เหมือนเหล็กที่แข็งนะอำนาจรัฐแข็งแค่ไหนก็อ่อนได้ก็พ่ายแพ้เราได้สู้พลังของมวลมหาประชาชนไม่ได้หรอกเหล็กแค่ไหนแล้วก็หลอมสังคมจะสวยงามภายในวันนี้พรุ่งนี้พี่น้องสร้างไปเรื่อยๆครับคนตีเหล็กความ
จะวัดนกหวีดไหนเสียงนกหวีดดังแค่ไหนข้างหลังด้วยทั้งถนนราชดำเนินครับพี่น้องครับจะกี่เดือนกี่ปีเราไม่ได้สู้เพื่อยุบรัฐสภาใช่ไหมพี่น้องถ้าแบบนี้คุณนอนอยู่บ้านก็ได้แต่นี่คือการสร้างชาติสร้างสังคมที่สวยงามยิ่งลักษณ์ต้องออกไปทุ่มกายทุ่มใจเพื่อให้ไทยเป็นไทยต้องสร้างด้วยไฟที่ลุกโชนโชนทุกวันตื่นมากับพระวงข่าวสารต้องดูบลูสกายดู ASTV นะครับบางทีก็นัดกันแต่เช้าบอกเวลา9โมงบางทีตี3ตี4เพิ่งกลับบ้าน7โมงเพิ่งหลับต้องตั้งเวลาปลุกเพื่อกลับมาอีกใช่ไหมพี่น้องทุกวันเราอย่างนี้นะครับมีเพลงที่จะฝากพี่น้องนะครับผมก็เช่นกันคนโบกธงก็เช่นกันนะครับมีหน้าที่โบกก็โบกให้สวยงามผมร้องเพลงมันก็ต้องมาร้องเพลงพี่น้องก็มาชุมนุมทุกเฟืองล้วนแต่สำคัญเท่าๆกันพี่น้องขาดคนหนึ่งคนใดไม่ได้แล้วผมก็หาเมาส์ก็อยากจะร้องเพลงให้ท่านไม่ใช่ร้องเพลงเพื่อสร้างนี่นะเพื่อสร้างสังคมนี่นะครับการที่นาฬิกาปลุกมาเคลื่อนไหวนี่ก็เพื่อสิ่งสูงสุดคืออะไรหรือเปล่าครับพี่น้องผมสู้มาตลอดชีวิตเพิ่งค้นพบว่าปรัชญาในหลวงนั้นสุดยอดแล้วจงอยู่ในความพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนำมาใช้ชีวิตประจำวันนำไปใช้ในการทำงานล้วนแต่ได้ผลสำเร็จทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยไม่เคยถอยผ่านร้อน
ันทั้งโลกหยุดความเศร้าหยุดโศกหยุดก่อการร้ายหยุดสงครามหยุดโลกร้อนคนละลายอยู่ง่ายง่ายอยู่ด้วยกันไม่รวยจนคิดถึงวันคืนที่เคยผ่านออกจากบ้านแสวงหาไปทุกคนสุดท้ายเข้าใจชีวิตคนจงอยู่บนพอเพียงพอดีงามอยากให้มีรักหนึ่งเดียวกันทั้งโลกหยุดความเศร้าหยุดโศกหยุดก่อการร้ายหยุดสงครามหยุดโลกร้อนคนละลายอยู่ง่ายง่ายอยู่ด้วยกันไม่รวยจนคิดถึงวันที่เคยผ่านออกจากบ้านแสวงหาไปทุกคนสุดท้ายเข้าใจชีวิตคนจงอยู่บนพอเพียงพอดีงามสามสุดท้ายเข้าใจชีวิตคนจงอยู่บนพอเพียงพอดีงามผมอยากเล่นเพลงเบาๆส่งท้ายเพื่อต้อนรับสิ่งสำคัญที่จะต่อไปนี้นะพี่น้องเนาะผมมีดอกกุหลาบในมือเล็กๆของผมนะครับเป็นดอกไม้เล็กๆแต่ว่าพี่น้องมองไม่เห็นนะเล็กกุหลาบสีแดงๆเล็กๆนะครับเป็นแทนความรักความห่วงใยนะครับมอบให้สำหรับนักสู้ทุกคนโดยเฉพาะแกนนำโดยเฉพาะคุณสุเทพนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับและแกนนำทุกคนเอ่ยนามไม่หมดกระทั่งนักครบกาดและก็พี่น้องที่เสียสละเวลามาสร้างเช่าร่วมกันครับเอาดอกไม้ดอกนี้ไปนะครับจากใจของผมกุหลาบแดงเพียงหนึ่งดอกบอกให้ซึ้งถึงแรงใจให้เธอก้าวต่อไปเป็นกำลังใจให้เธอเพลงศึกที่เธอสร้างไม่เคยจางร้างเลือนไปเพลงธรรมประจำใจดังดวงไฟที่ลบโชนไปเธอทุกคนอุทิศตนเพื่อแผ่นดินไทยได้มีประชาธิปไตยมีเสรีภาพให้ฟ้าอาบแสง
Thank you.